ค่ะและในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านชนกนาคพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะด้านบนเวทีค่ะและท่านที่อยู่ภายในเต็นท์นะคะขออนุญาตเรียนเชิญยืนขึ้นค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะยืนขึ้นค่ะถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรงขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพุทธเจ้านายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมประมงและประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรที่อยู่ณที่นี้ต่างมีความปราบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงงานด้านการประมงและทรงมีพระเมตตาเสด็จพระราชดำเนินทรงงานที่เกี่ยวข้องกับการประมงทั่วประเทศจึงร่วมกันจัดทำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาขึ้นณอ่างเก็บน้ำบึงนารางตำบลบึงนารางอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรโดยเชิญชวนให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักเรียนพร้อมทั้งราษฎรในพื้นที่ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสำหรับโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนสัตว์น้ำให้แหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในโอกาสนี้ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลถวายพระพรขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระเทวานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราชได้ทรงโปรดอภิบาลรักษาและดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะขอบพระคุณค่ะ
และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านที่ได้ตั้งแถวบริเวณด้านหน้าค่ะได้เข้าที่ประจำจุดแล้วก็ขอความกรุณาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะท่านที่ตั้งแถวอยู่ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญที่ประจำจุดนะคะ ครับและนี่ก็คือที่ทุกท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับคือเป็นพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่จัดขึ้นโดยสำนักงานประมง และในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายธงชัยขิมมากทองในอำเภอบึงนารางกล่าวต้อนรับท่านประธานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านชนกมากปานที่เคารพกับผมนายตรงใจกิมมากทองนะครับนายอำเภอบึงนารางในนามหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนนะครับขอต้อนรับท่านชนกมากพันรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและคณะด้วยความยินดียิ่งนะครับขออนุญาตกราบเรียนนะครับอำเภอบึงนารางมีพื้นที่อยู่ประมาณ280,000 ไร่นะครับมีอยู่51 หมู่บ้านใน5 ตำบลนะครับมีประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับเป็นวิถีชีวิตที่ยังเป็นแบบดั้งเดิมนะครับอาศัยแหล่งน้ำตามธรรมชาติในการประกอบอาชีพและดำรงชีวิตนะครับเรามีบึงขนาดกลางนะครับที่จะพัฒนาเป็นแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อการเกษตรการประมงและแหล่งท่องเที่ยวอยู่3 แห่งนะครับก็คือบึงนารางหน้าที่แห่งนี้แล้วก็บึงคูนนะครับอยู่หลังที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็บึงทับจันทร์นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและคณะประมงจังหวัดรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับมาจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับกล่าวขอบพระคุณค่ะท่านนายอำเภอบึงนารางนะคะและในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายชวลิตแนมบัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนารางกล่าวประวัติความเป็นมาของตำบลบึงนารางและอ่างเก็บน้ำบึงนารางค่ะครับกับมาตรการท่านเจ้าคุณพัฒนิสารสาธุกิจรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าอาวาสวัดบึงนารางเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิจิตรท่านนายอำเภอบึงนารางท่านปลัดอำเภอบึงนารางกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบึงนารางและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายชวลิตแนมบัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนารางถ้ากล่าวถึงประวัติตำบลบึงนารางขอสังเกตดังนี้ประวัติความเป็นมาของตำบลบึงนารางบ้านบึงนารางเป็นบ้านที่มีประชากรมาตั้งรกรากมากกว่า200 ปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2โดยมีหลักฐานจากกรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการที่อนุญาตให้สร้างสำนักสงฆ์บึงนารางชื่อเดิมวัดป่าเลไลในราวพศ 2362 ที่มาของชื่อบึงนารางเนื่องจากมีทั้งบึงและรางน้ำรวมกันอยู่เพราะตั้งอยู่บนสันเดินที่น้ำท่วมไม่ถึงและมีบึงขนาดอยู่ทั้ง2 ข้างประกอบด้วยกับประชาชนมีอาชีพทำนาดำโดยบรรพชนได้สร้างสายน้ำหรือเขื่อนน้ำล้นกันลำคลองแล้วทำร่องน้
หรือรางน้ำทั้งสองฝั่งคลองเพื่อชักน้ำหล่อเลี้ยงนาที่มีคันนาโดยรอบถึงได้ผลสมบูรณ์ทุกๆปีซึ่งเรียกว่านาเหมืองจึงเอานาซึ่งมีรางน้ำมาเป็นชื่อหมู่บ้านมาจนทุกปัจจุบันประวัติอ่างเก็บน้ำบึงกะลางอ่างเก็บน้ำบึงกะลางตั้งอยู่พื้นที่หมู่ที่ 1ตำบลบึงกะลางหมู่ที่ 2บ้านหนองตะสิงและหมู่ที่ 5บ้านสระมะพร้าวเนื้อที่ประมาณ517ไร่โดยแบ่งเป็นพื้นที่ดิน300ไร่พื้นที่น้ำ217ไร่เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่สามารถนำน้ำไปได้หล่อเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติตามโครงการนวัดวิถีของกรมพัฒนาชุมชนในปีพ.ศ. 2562โดยอ่างเก็บน้ำบึงกะลางแบ่งได้ออกเป็น2โซนโซน A อยู่ทางทิศตะวันออกและโซน B อยู่ทางทิศตะวันตกกระผมหวังว่าอ่างเก็บน้ำบึงกะลางจะได้รับการบูรณาการจากหน่วยงานต่างๆให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำที่ยั่งยืนของจังหวัดพิจิตรต่อไปครับ ขอบคุณค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนารางนะคะ และในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายพงษ์พันธ์สุนทรวิภาคประมงจังหวัดพิจิตรกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในกิจกรรมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกับผมนายพงษ์พันธ์สุนทรวิภาคประมงจังหวัดพิจิตรในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกรมประมงขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินห์มหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ด้วยวันที่ 28 กรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินห์มหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกรมประมงจึงจัดทำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินห์มหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 2. ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินห์มหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 3. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น 4. เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโดยพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยเป็นพระราชกุศลรวมจำนวนทั้งสิ้นจำนวน 300,000 ตัวได้แก่ปลาตะเพียนและปลายี่สกบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกล่าวเปิดงานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและเลื่อนปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกับหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักเรียนพ่อค้ารวมทั้งรัษฎรในพื้นที่ต่อไปขอบคุณครับ ท่านเจ้าวาดวัดบึงนารางรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรท่านประมงจังหวัดพิจิตรท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำพิจิตรท่านนายอำเภอบึงนารางท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านอัยการจังหวัดพิจิตรท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนารางท่านกำนันตำบลบึงนารางผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชน
ชาวบึงนารางที่มาร่วมพิธีในวันนี้ทุกท่านครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำบึงนารางซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะแห่งนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนผมขอขอบคุณสำนักงานประมงจังหวัดพิจิตรศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดพิจิตรท่านนายอำเภอบึงนารางและองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนารางซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการจัดงานพิธีในวันนี้ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องท่านผู้นำท้องถิ่นท่านเมืองท้องที่และชุมชนที่ได้ความสำคัญให้ความร่วมมือจัดพิธีแบบบูรณาการในครั้งนี้เป็นอย่างดีจึงขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันดูแลรักษาสัตว์น้ำที่ปล่อยในวันนี้ให้เจริญเติบโตเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับชาวพี่น้องบึงนารางในวันนี้ด้วยครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็เปิดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและขอเชิญทุกท่านที่มาร่วมพิธีร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโดยพร้อมเพรียงกันครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะท่านประธานในพิธีนะคะและในลำดับต่อไปค่ะจะได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้นำชุมชนตำบลบึงนารางนะคะมีจำนวน10 หมู่บ้านด้วยกันค่ะขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนที่จะรับมอบพันธุ์ปลาค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่7หมู่8หมู่9และหมู่ที่10นะคะพร้อมกับจะได้บันทึกภาพไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะรับมอบแล้วยังอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมบันทึกภาพด้วยกันค่ะหลังจากที่ท่านชนกมากพันธ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้นำในพื้นที่10 หมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นการร่วมบันทึกภาพค่ะในชุดที่1นะคะก็จะเป็นท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดชุดที่2หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอค่ะแล้วก็ชุดที่3ก็จะเป็นในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจะมี3ชุดด้วยกันค่ะสำหรับการรับมอบพันธุ์สัตว์น้ำนี้นะคะเพื่อที่จะไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำในเขตชุมชนในเขตหมู่บ้านของท่านผู้นำนะคะที่จะเป็นแหล่งอาหารต่างๆให้แก่ประชาชนกันต่อไปค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญร่วมบันทึกภาพนะคะขออนุญาตเดินขยับเข้ามาข้างหน้าเวทีนิดนึงค่ะขออนุญาตขยับด้านหน้านะคะขอบพระคุณค่ะภาพที่คุณผู้ชมได้รับชมอยู่ในขณะนี้เป็นพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอบพระคุณค่ะเรื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านหัวหน้าส่วนราชการชุดที่1นะคะหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอเรียนเชิญผู้นำนะคะลงด้านล่างเวทีค่ะถ่ายภาพขอเป็น
ด้านล่างนะคะขออนุญาตเป็นด้านล่างเวทีจะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะขอกราบนิมนต์ค่ะท่านเจ้าคุณพิราชสาธุกิจร่วมบันทึกภาพนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะชุดที่1นะคะหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดค่ะชุดที่2นะคะหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบึงนารางค่ะ กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้นะครับก็จัดขึ้นกันที่อ่างเก็บน้ำบึงนารางอำเภอบึงนารางนะครับโดยมีท่านชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้ทำพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการถ่ายรูปด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านประธานในพิธี วันนี้ได้รับความเมตตานะคะจากท่านเจ้าคุณพิสารสาธุกิจรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าวาดวัดบึงนารางค่ะ ให้ความเมตตาในการร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านประธานในพิธีจะนำทุกท่านแบบ ค่ะ ร่ ข ว อบ ม พระ งา คุ น ณค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบึงนารางค่ะ ขอความกรุณาท่านประธานยังอยู่นะคะท่านในอำเภอยังอยู่ค่ะค่ะแล้วก็ชุดที่3จะเป็นในส่วนของอปทนะคะพร้อม เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านประธานจะนำทุกท่านไปปล่อยปลานะครับณศาลากลางน้ำนะครับ วันนี้ปล่อยจำนวน 300,000 ตัว ค่ะ เป็นปลา ชุดที่ ตะเพียน 3 เป็นปลายี่สก ขอ นะ อ ครับ นุญาตเตรียมตัวเลยค่ะ หรือว่าเดินมาด้านหน้าได้เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ส่วนของนายกอบตนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้นำท้องถิ่นค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะอบตค่ะอบตมีเพิ่มไหมคะค่ะแล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็นในส่วนของทางสำนักงานประมงจังหวัดพิจิตรนะคะจะเป็นชุดของ ที่ทุกท่านรับชม ใไห อยู่ คะ ขณะนี้นะครับที่ป้าเห็นอยู่ด้านหน้าเป็นบึงกว้าง ค่ะ ใหญ่ ขอเพิ่มเติมอีก ก็คือ 1 ชุดด้วยกัน เรียกว่า ค่ะ บึงนารางนะครับเป็นบึงนารางเป็นบึงแหล่งน้ำเป็นแหล่งหากินของชุมชนนะครับ ค่ะ วันนี้ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ ประมงจังหวัดพิจิตร กลัวฝนจะตกนะคะ ได้นำพันธุ์ปลาจำนวนกว่า 300,000 ตัวนะครับมาปล่อยลงในพื้นที่แห่งนี้เพื่อให้ชุมชนได้ร่วมอนุรักษ์อีกทั้งยังเป็นแหล่งหากินแหล่งทำมาหากินของคนในพื้นที่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ถ่ายรูปเสร็จท่านประธานในพิธีจะนำผู้ร่วมงานทุกท่านลงไปปล่อยพันธุ์ปลาในสาระกลางน้ำที่เห็นอ ค่ะ ยู่ แล้ ใน วก็ ขณะ ชุด นี้ สุด นะครับ ท้ายขอเรียนเชิญทางสำนักงานประมงจังหวัดพิจิตรค่ะ แล้วก็ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดด้วยนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เป็นของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดพิจิตรแล้วก็สำนักงานประมงค่ะ สำหรับในวันที่ 28 กรกฎาคมคือสัปดาห์หน้านะครับ จะเป็นวันเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา ค่ะ ครบ เชิญค่ะ 70 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในทุกจังหวัดหรือในจังหวัดพิจิตรเองหลายหน่วยงานก็จะมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งได้ดำเนินการกันตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไป กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะ พร้อมทั้งกราบขอบพระคุณค่ะท่านเจ้าคุณพิราชสาธุกิจนะคะรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าวาดวัดบึงนาราง เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านประธานกำลังจะไปปล่อยพันธุ์ปลานะครับเดี๋ยวเราไปลงศาลากลางน้ำกันดีกว่า นะคะบริเวณศาลากลางน้ำโต๊ะศาลากลางน้ำค่ะรองรับได้หมดเลยหรือเปล่าคะทยอยกันลงไปนะคะ พาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติด้วยกันนะครับ วันนี้ลงแพกลางน้ำนะครับ ท่านที่จะลงไปขอแบบกระจายกันสักนิดนึงนะคะ เดินลงกระจายกันสักนิดนึงนะคะค่ะแล้วก็ท่านชนกมากพันธ์นะคะท่านจะได้ไปร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำที่บริเวณสารกลางน้ำนะคะที่อ่างเก็บน้ำบึงนารางค่ะใน
เป็นเชิญทางท่านหัวหน้าส่วนนะคะ แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะบริเวณด้านล่างนะคะแต่ทยอยลงไปนิดนึงนะคะ แต่ลงได้อยู่นะมีไหม ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมทางเพจอสมทจังหวัดพิจิตรด้วยนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาติดตามบรรยากาศการปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ บรรยากาศก็จะอึมครึมนิดนึงเนื่องจากมีฝนตกกันมาต่อเนื่องนะครับ ซึ่งไม่มีแดดแต่เสียงฝนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันนะครับ หันหน้าไหนหันหน้าเอาเนี่ยโทษนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของพันธุ์ปลานะครับที่นำมาปล่อยกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอบึงนารางนะครับจะร่วมปล่อยพันธุ์ปลานะครับ เดี๋ยวรอหลวงพ่อก่อนครับ เดี๋ยวพ่อชยันโตก่อนพ่อไม่ใช่นะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอความร่วมมือส่งสัญญาณนิดนึงนะคะ ได้จัดไปอันนี้ตัวที่ปล่อยนี่ตัวโตหน่อยรอดแน่อันนี้รอดแน่นอนมีปลา มีเป็นปลาทองอันนี้ขอตาลครับขอตาลสลิดตะเพียนแล้วก็ถ้าหางแดงๆนี่ตะเพียนทองกับใจทองครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับขณะนี้รอท่านรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะครับ ท่านเจ้าคุณพิสารจะมาร่วมปล่อยปลาในครั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ อย่าเพิ่งมาด้านนี้มากนะครับบุกไปก็เดี๋ยวคุณหลวงพ่อเราเจ้าคณะจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนับเลยนะนับเลยจะนับเลยนะคะ4 3 2 1แล้วโอ้ดีใจนะ บรรยากาศในขณะนี้นะครับเป็นการปล่อยพันธุ์ปลานะครับ โดยประธานในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับพร้อมหัวหน้าส่วนราชการในประจำอำเภอหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพิจิตรนะครับพร้อมท่านเจ้าอาวาสวัดบึงนารางร่วมปล่อยปลาในครั้งนี้นะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ70 พรรษาจากหลากหลายหน่วยงานเลยนะครับ มาร่วมปล่อยปลากันในวันนี้นะครับ มีพันธุ์ปลามากมายเลยครับแล้วเริ่มแบบเขารู้อะไรกันของผมมีแต่น้องประมงจังหวัดพิจิตรบอกว่า300,000 กว่าตัวนะครับ ที่นำมาปล่อยในวันนี้สำหรับอ่างเก็บน้ำบึงนารางแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ใกล้กับวัดบึงนาราง
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอบึงนารางแห่งนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งวัดบึงนารางก็จะมีพระอุโบสถอายุหลายร้อยปีนะครับ ซึ่งยังคงความสมบูรณ์ทั้งสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมฝาผนังนะครับ รวมทั้งทางวัดเองก็จะมีข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณที่ชาวบ้านได้พบเจอนะครับก็นำไปโชว์ไว้ที่วัดบึงนารางนะครับ ซึ่งมีหลากหลายอย่างเลยเท่าที่ผมเคยไปดูมานะครับ จะเป็นพันท้องถิ่นจังหวัดนะครับร่วมปล่อยพันปลาในครั้งนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีน้องๆนักเรียนนะครับที่รอต่อแถวมาปล่อยปลากันในข้างล่างนะครับ ซึ่งลงมากันเยอะไม่ได้เป็นโต๊ะนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ก็เป็นท่านบรรลุศักดิ์นะครับท่านอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิจิตรเลยนะครับ บึงนารางแห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งหากินของประชาชนในพื้นที่นะครับก็บึงแห่งนี้ก็จะมีถนนรอบบึงเลยถนนรอบบึงให้ประชาชนได้มาออกกำลังกายกันในยามเย็นนะครับเป็นถนนลาดยางซึ่งในช่วงเย็นก็จะมีประชาชนมาเอ็กซ์ไซส์วิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานกันเป็นจำนวนมากนะครับยังคงมีประชาชนทยอยมาร่วมปล่อยพันธุ์ปลานะครับนี่หัวหน้าส่วนราชการก็กำลังขึ้นฝั่งนะครับส่วนประชาชนน้องนักศึกษาก็ทยอยลงมาปล่อยปลากันนะครับ